U.S. Marines Force Reconnaissance Company 3. Marine Expeditionary Force ฝึกฝนการจู่โจมด้วยกำลังขนาดหมวดและเทคนิคการแพทย์ที่ Naha Military Port Okinawa Japan 31 มีนาคม 2022 การฝึกหน่วยรบร่วมคุณภาพสูงถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาและแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐอเมริกาต่ออินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างนาวิกโยธินสหรัฐ Force Recon กำลังรบพ้นทะเลที่ 3 และทหารบกสหรัฐ Green Beret กรมรบพิเศษที่ 1 First Special Forces Group Airborne เตรียมทำการเคลียร์คลังสินค้าทำการเข้าตรวจค้นในระหว่างการฝึกซ้อมที่ Naha Military Port Okinawa Green Beret ทำการประเมินบาดแผลของกำลังพลสูญเสียจำลอง Simulated Casualty ทำการใช้สายรัดห้ามเลือด Force Recon จัดตั้งการระวังป้องกันและให้การรักษาพยาบาล U.S. Marine Corps Video by Gunnery Sergeant Michele Hunt Sergeant Savannah Mazimer Lance Corporal Tyler Andrews แนวคิดหลักการดูแลผู้บาดเจ็บจากการรบในสถานการณ์ทางยุทธวิธี Tactical Combat Casualty Care TC3 ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1996 โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลักเกณฑ์ของ TC3 ได้รับการยืนยันจากหลักฐานเชิงประจักษ์และการพิสูจน์ผลลัพธ์จริงในสนามรบว่าสามารถลดการเสียชีวิตณจุดที่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างมีประสิทธิภาพกระทรวงกลาโหมสหรัฐ DoD และพันธมิตรเนโตจึงกำหนดให้กำลังพลที่เตรียมเข้าปฏิบัติการต้องผ่านการฝึก TC3 เนื่องจากเป็นการประสานยุทธวิธีที่มีประสิทธิผลเข้ากับการแพทย์ในสนามรบอย่างเป็นระบบ TC3 Medical Provider เป็นการฝึกสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ส่วน TC3 All Combatants เป็นการฝึกสำหรับผู้เผชิญเหตุเบื้องต้นและกำลังพลที่ไม่ใช่สายแพทย์การฝึก TC3 ดำเนินการใน 3 ระยะสำคัญได้แก่การดูแลภายใต้การยิง Care Under Fire การดูแลภาคสนามเชิงยุทธวิธี Tactical Field Care และการดูแลระหว่างการลำเลียงเชิงยุทธวิธี Tactical Evacuation Care TC3 มุ่งเน้นการฝึกให้ผู้เผชิญเหตุเบื้องต้นสามารถให้การรักษาผู้บาดเจ็บตามลำดับขั้นที่ถูกต้องโดยให้ความสำคัญกับภาวะวิกฤตที่สุดก่อนเป็นลำดับแรกวิธีการนี้ดำเนินการผ่านการใช้หลักการย่อเป็นคำสำคัญได้แก่ March และ Pause ซึ่งเป็นกรอบการปฏิบัติที่ช่วยให้การดูแลผู้บาดเจ็บในสนามรบมีประสิทธิภาพและลดอัตราการเสียชีวิตได้อย่างเป็นระบบ March Massive Hemorrhage Airway Respirations Circulation Head Injury Hypothermia เป็นคำย่อที่ใช้โดยผู้ที่ผ่านการฝึก TC3 เพื่อช่วยในการจดจำลำดับขั้นของการรักษาที่ถูกต้องโดยเริ่มจากการหยุดเลือดที่ไหลออกมาเป็นอันดับแรกตามด้วยการดูแลทางเดินหายใจการประเมินการหายใจการไหลเวียนโลหิตและสุดท้ายคือการจัดการอาการบาดเจ็บที่ศีรษะหรือภาวะอุณหภูมิต่ำทั้งนี้เพื่อลดการเสียชีวิตและเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลผู้บาดเจ็บในสนามรบการดูแลผู้บาดเจ็บเบื้องต้นในสนามรบหลังการปะทะหรือการปฐมพยาบาลในภาวะสงคราม Tactical Field Care ตามหลักการ March เป็นเหมือนขั้นตอนง่ายๆที่ทหารหรือผู้ที่ได้รับการฝึกมาจะใช้เรียงลำดับเพื่อดูแลผู้บาดเจ็บในสถานการณ์ฉุกเฉินในสนามรบโดยจะเน้นการแก้ไขปัญหาที่คุกคามถึงชีวิตเป็นอันดับแรก March เป็นเหมือนเช็คลิสต์สำหรับการดูแลผู้บาดเจ็บในสนามรบโดยเริ่มจากการห้ามเลือดที่อันตรายที่สุดก่อนแล้วค่อยไปดูเรื่องทางเดินหายใจการหายใจการไหลเวียนเลือดและป้องกันภาวะตัวเย็นเกินไปเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้บาดเจ็บจนกว่าจะได้รับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปแต่ละตัวอักษรใน March หมายถึงอะไร M Massive Hemorrhage การห้ามเลือดที่ออกมากสิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดเลือดที่ไหลออกมามากๆให้เร็วที่สุดเพราะการเสียเลือดมากเป็นสาเหตุของการตายที่ป้องกันได้อันดับต้นๆทำอย่างไรตรวจดูว่ามีการห้ามเลือดไปแล้วหรือไม่ถ้ามีให้ตรวจสอบว่ายังใช้ได้ผลดีอยู่ไหมมองหาจุดเลือดออกใหม่ถ้าเลือดออกจากแขนหรือขามากๆให้ใช้ Tourniquet สายรัดห้ามเลือดรัดเหนือบาดแผลประมาณ2 นิ้วสำคัญต้องเขียนเวลาที่รัด Tourniquet ไว้บนบัตรผู้ป่วยและบนตัว Tourniquet เองถ้าเลือดออกในตำแหน่งที่ไม่สามารถใช้ Tourniquet ได้ให้ใช้วิธีกดบาดแผลโดยตรง A Airway Management การจัดการทางเดินหายใจตรวจดูว่าผู้บาดเจ็บหายใจสะดวกหรือไม่ทำอย่างไรถามและฟังเสียงพูดของผู้บาดเจ็บถ้ายังรู้สึกตัว Look Listen Feel ดูว่าหน้าอกขยับขึ้นลงหรือไม่ฟังเสียงลมหายใจและรู้สึกถึงลมหายใจที่ออกมา
ถ้าผู้บาดเจ็บหมดสติแต่ไม่มีสิ่งกีดขวางทางเดินหายใจให้จัดท่าพักฟื้นถ้ามีสิ่งกีดขวางทางเดินหายใจให้เปิดทางเดินหายใจโดยใช้มือเปล่าวิธี Chin Lift หรือ Jaw Thrust หรือใส่ Nasopharyngeal Airway ท่อช่วยหายใจทางจมูก or Respiration การหายใจประเมินการหายใจของผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดทำอย่างไรดูว่ามีภาวะ Tension Pneumothorax ลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดทำให้ปอดแฟบหรือไม่ถ้าสงสัยให้ใช้เข็มเจาะเพื่อระบายลมออก Needle Chest Decompression ดูว่ามีบาดแผลเปิดที่ทรวงอก Open Chest Wound หรือไม่ถ้ามีให้ใช้แผ่นปิดหน้าอกแบบที่มีวาล์ว Vented Chest Seal ปิดหรือใช้แผ่นพลาสติกปิดแทนโดยให้ขอบแผ่นกว้างกว่าขอบแผลอย่างน้อย2 นิ้วถ้าจำเป็นให้ช่วยหายใจและให้ออกซิเจนวัดระดับออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว Pulse Oximetry ควรให้ได้ 90% ขึ้นไป 4. Circulation การไหลเวียนโลหิตดูแลเรื่องระบบไหลเวียนเลือดทำอย่างไรประเมินว่า Tourniquet ที่รัดไว้ยังใช้ได้ผลดีอยู่หรือไม่ Tourniquet Replacement ถ้าผู้บาดเจ็บรัด Tourniquet บนเสื้อผ้าให้เปลี่ยนมารัดเหนือบาดแผล2 นิ้วโดยตรงและลงเวลาใหม่ประเมินว่ามีภาวะช็อกหรือไม่ร่างกายได้รับเลือดไปเลี้ยงอวัยวะไม่เพียงพอถ้ามีภาวะช็อกให้พิจารณาให้เลือดหรือสารน้ำทางหลอดเลือดดำ IV H Hypothermia Prevention การป้องกันภาวะอุณหภูมิกายต่ำป้องกันไม่ให้ผู้บาดเจ็บตัวเย็นเกินไปทำอย่างไรคลุมตัวผู้บาดเจ็บด้วยผ้าห่มป้องกันความเย็น Hypothermia Prevention Blanket และมีข้อควรจำเพิ่มเติม Head Injury การบาดเจ็บที่ศีรษะประเมินการบาดเจ็บที่ศีรษะจากระดับความรู้สึกตัวของผู้บาดเจ็บ Pulse Pain Antibiotics Wounds Splinting เป็นคำย่อที่ผู้ผ่านการฝึก TC3 ใช้เพื่อจดจำขั้นตอนการดูแลผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมนอกเหนือจากการรักษาขั้นต้นโดยตามที่ระบุไว้ในเอกสารเผยแพร่ของกองบัญชาการกลางสหรัฐ U.S. Central Command Joint 3D Trauma System เรื่อง Saving Lives on the Battlefield Part 1 30 มกราคม 2013 และ Part 2 30 พฤษภาคม 2014 ผลการสำรวจจากกำลังพลที่ถูกส่งไปปฏิบัติการพบว่าการจัดการความเจ็บปวดการให้ยาปฏิชีวนะการดามกระดูกและการประเมินซ้ำรวมถึงการตรวจสอบบาดแผลเพิ่มเติมมักถูกละเลยหรือไม่ได้ดำเนินการอย่างเพียงพอคำย่อ PALS จึงถูกนำมาใช้เพื่อช่วยให้กำลังพลสามารถจดจำและปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ได้แม้อยู่ในภาวะกดดันหรือเผชิญสถานการณ์รุนแรงในสนามรบการจัดการความเจ็บปวด Pain Management การควบคุมความบาดเจ็บของผู้บาดเจ็บมีบทบาทสำคัญในการลดความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจโดยการจัดการความเจ็บปวดตั้งแต่จุดเกิดเหตุสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดภาวะความเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ Post Traumatic Stress Disorder PTSD ในระยะการรักษาขั้นสูง Role 4 Rehabilitation และในระยะต่อมาได้อย่างมีนัยสำคัญการจัดการความเจ็บปวดที่มีประสิทธิภาพยังช่วยลดการเคลื่อนไหวของผู้บาดเจ็บเพิ่มความร่วมมือในการรักษาและทำให้การลำเลียงผู้บาดเจ็บเป็นไปอย่างมีประสิทธิผลส่งผลให้ผลลัพธ์ด้านการรักษาดีขึ้นโดยรวมยาปฏิชีวนะ Antibiotics สำหรับการรักษาผู้บาดเจ็บตั้งแต่จุดเกิดเหตุ Point of Injury ยาปฏิชีวนะแบบฉีดที่แนะนำได้แก่ Ertapenem ขนาด 1 กรัม Cefotaden ขนาด 2 กรัมโดยยาทั้ง2ชนิดถูกนำมาใช้เพื่อจัดการเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อยาหลายชนิด Multi-drug resistant bacteria Ertapenem ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพทั้งต่อเชื้อแบคทีเรียแกรมลบและแกรมบวก Cefotaden เป็นยาปฏิชีวนะในกลุ่ม Cephalosporin รุ่นที่ 2 ซึ่งมีคุณสมบัติครอบคลุมกว้างใช้รักษาการติดเชื้อแบคทีเรียที่กระดูกผิวหนังทางเดินปัสสาวะและระบบทางเดินหายใจส่วนล่างในขณะเดียวกัน Moxifloxacin ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะในกลุ่ม Quinolone ที่มีฤทธิ์ครอบคลุมกว้างสามารถให้โดยการรับประทานหากผู้บาดเจ็บสามารถดื่มน้ำได้ก็สามารถให้ Moxifloxacin ขนาด 400 มิลลิกรัมแทน Ertapenem หรือ Cefotaden ได้โดยหลักการแล้วบาดแผลในสนามรบทั้งหมดถือว่าเป็นบาดแผลที่มีการปนเปื้อนและผู้บาดเจ็บทุกนายที่มีบาดแผลแบบทะลุทะลวง penetrating injuries ควรได้รับการให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตบาดแผล wounds
การประเมินและการรักษาผู้บาดเจ็บที่มีบาดแผลเพิ่มเติมมีผลโดยตรงต่ออัตราการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตแม้แต่บาดแผลเล็กน้อยเช่นแผลฉีกขาดบริเวณหนังศีรษะก็สามารถเป็นสาเหตุให้เกิดการเสียเลือดมากเกินไปได้ผู้เผชิญเหตุเบื้องต้นจึงจำเป็นต้องให้การดูแลบาดแผลจากไฟไหม้กระดูกหักแบบเปิดการบาดเจ็บที่ใบหน้าการปิดแผลจากการถูกตัดขาดและการตรวจสอบความมั่นคงของสายรัดห้ามเลือดการประเมินบาดแผลและมาตรการที่ดำเนินไปแล้วซ้ำอีกครั้งก่อนการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเตรียมลำเลียงผู้บาดเจ็บที่มีบาดแผลทะลุทรวงอกหรือช่องท้องจำเป็นต้องถูกอพยพออกจากพื้นที่โดยเร่งด่วนเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเสียเลือดภายในนอกจากนี้ผู้เผชิญเหตุควรให้เทรนักซามิกแก่ผู้บาดเจ็บที่อยู่ในภาวะช็อกจากการเสียเลือดโดยมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะดังกล่าวโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้บาดเจ็บในสนามรบการดาม splinting บุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการบาดเจ็บของกระดูกเชิงกรานและการบาดเจ็บทางตาเนื่องจากพลังงานที่รุนแรงเพียงพอจะทำให้เกิดการสูญเสียขา traumatic amputation จากอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่อง implosive explosive device IED หรือทุ่นระเบิดมักส่งผลกระทบต่อร่างกายส่วนบนต่อเนื่องอาจทำให้เกิดการแตกหักของกระดูกส่วนอื่นการยุบตัวของอวัยวะภายในโพรงหรือการเสียเลือดภายในได้ผู้เผชิญเหตุควรใช้ Combat Ready Clamp Junctional Emergency Treatment Tool หรือ SAM Junctional Tourniquet เพื่อควบคุมการเสียเลือดบริเวณรอยต่อของลำตัว Junctional Hemorrhage และช่วยพยุงความมั่นคงของกระดูกเชิงกรานการดามกระดูกหัก Sprinting ยังมีประโยชน์สำคัญในการบรรเทาอาการบาดเจ็บของผู้บาดเจ็บและช่วยลดการเสียเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบ Combat Application Tourniquet สายรัดห้ามเลือดสนามรบเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ใช้ในการห้ามเลือดจากบาดแผลที่แขนหรือขาในสนามรบถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพภายใต้สภาวะกดดันโดยสามารถใช้ได้ทั้งผู้บาดเจ็บโดยบุคคลอื่นหรือการใช้สายรัดห้ามเลือดชนิดขันได้โดยมือเดียวด้วยตนเอง Self Application อุปกรณ์ชนิดนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดการเสียชีวิตจากการเสียเลือดในสนามรบได้อย่างมีนัยสำคัญและเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติตามหลัก TC3 ขั้นตอนที่ 1 ในระยะการดูแลระหว่างรบปะทะ Care Under Fire ให้ทำการห้ามเลือดโดยวิธีขันชนะหมุนแท่งขันไว้กับสลักยึดวางตรงตำแหน่งให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้รัดให้แน่นบริเวณแขนหรือขาและรัดทับไปบนชุดโดยตรงแต่ต้องเช็คแล้วว่าไม่มีปากกามีดพกอยู่ภายในเสื้อกางเกงหรือพื้นที่ใต้สายรัดวิธีนี้เรียกว่าการห้ามเลือดเร่งด่วน Hasty Tourniquet ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นการรัดแบบตั้งใจบนผิวหนังในระยะการดูแลในพื้นที่การรบ Tactical Field Care โดยรัดให้ห่างสูงกว่าบาดแผลประมาณ 2-3 นิ้วหรือ 5-10 เซนติเมตรขั้นตอนที่ 2 ร้อยสายรัดห้ามเลือดจากนั้นดึงแถบให้ตึงดึงจนไม่มีความหย่อนเหลืออยู่ขั้นตอนที่ 3 พันแถบผ้าของสายรัดห้ามเลือดให้แน่นรอบแขนหรือขาที่บาดเจ็บโดยต้องแน่นพอจนไม่สามารถสอดนิ้วมือได้เกิน 3 นิ้วระหว่างแถบผ้ากับแขนหรือขาที่บาดเจ็บขั้นตอนที่ 4 บิดแท่งหมุนต่อไปจนกว่าเลือดจะหยุดไหลและชีพจรบริเวณปลายแขนหรือขาที่บาดเจ็บถูกยับยั้งหรือคลำชีพจรส่วนปลายไม่ได้ขั้นตอนที่ 5 ล็อกแท่งขันให้อยู่กับที่โดยใช้คลิปล็อกของแท่งขันขั้นตอนที่ 6 จับสายรัดของแท่งขันดึงให้แน่นแล้วยึดเข้ากับคลิปของแท่งขันอย่างมั่นคงขั้นตอนที่ 7 หากสถานการณ์ทางยุทธวิธีเอื้ออำนวยให้ตรวจสอบชีพจรบริเวณปลายแขนหรือขาอีกครั้งหากยังพบชีพจรอยู่ให้ติดตั้งสายรัดห้ามเลือดอีกเส้นโดยวางขนานและอยู่ใกล้กับสายรัดเส้นแรกด้านบนดึงให้แน่นแล้วตรวจสอบชีพจรบริเวณปลายแขนหรือขาอีกครั้ง Combat Gauze สารห้ามเลือดวางปลายผ้าก๊อซห้ามเลือดทางยุทธวิธีไว้บนมือหลักจากนั้นใช้ปลายนิ้วชี้สอดผ้าก๊อซลงในบาดแผลโดยตรงเหนือหลอดเลือดแดงที่มีชีพจรจากนั้นเริ่มอัดบาดแผลจนเต็มด้วยผ้าก๊อซแล้ววางผ้าก๊อซส่วนเกินไว้บนบาดแผลโดยตรงและกดทับด้วยแรงตรงเป็นเวลา3 นาทีอาจจะเป็นต้องใช้ผ้าก๊อซมากกว่า1 ชิ้นเพิ่มเติมเต็มบาดแผลทั้งหมดหากยังมีเลือดไหลจากการกดทับเป็นเวลา3 นาทีให้ถอดผ้าก๊อซออกก่อนแล้วทำซ้ำขั้นตอนที่ 1พยายามสังเกตการไหลของเลือดในระหว่างการเปลี่ยนผ้าปิดแผลตรวจสอบเลือดที่ไหลจากเส้นเลือดดำหรือพุ่งออกจากเส้นเลือดแดงพยายามวางผ้าก๊อซชิ้นที่ 2ตรงบริเวณแหล่งที่เลือดไหลออกเมื่อสามารถควบคุมการไหลของเลือดได้แล้วให้พันผ้าปิดแผลด้านนอกเช่นผ้ายืด S-wrap
หรือผ้าปิดแผลฉุกเฉินเพื่อยึดผ้าก๊อซสนามรบให้อยู่กับบาดแผลอย่างมั่นคงการพันผ้าที่ผ่านมาเป็นการพันชนิดเป็นเกลียวซึ่งเหมาะสำหรับอวัยวะที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกเช่นแขนหรือขาแต่สำหรับอวัยวะที่มีข้อต่อหรือส่วนโค้งเว้าเช่นข้อมือข้อเท้าหลังมือหลังเท้าและไหล่ควรใช้การพันผ้าแบบเลข8 figure 8 bandage เนื่องจากจะช่วยให้ผ้าพันกระชับแน่นไม่หลุดง่ายเหมือนการพันผ้าแบบเกลียวอีกทั้งยังสามารถปิดช่องว่างระหว่างรอบของผ้าที่พันแต่ละครั้งได้ดีกว่าทำให้การพันผ้ามีประสิทธิภาพและยึดติดแน่นมากขึ้นเรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter Yeah, you still got nothing. Stick. Hey, what do we got here? Yeah. Okay, sounds good. Alright, we gotta get this guy the fuck out of here, alright? So patient number 1, you're hanging at 1 unit right now. Let me know when you get body. The forearm, his respiration sound like shit, his face is burned as fuck. What's up? You got a piece of tape or something so you can secure a tape in place. One, two, three. Where's